better, you know. Is my hand dead if I go through that? Well, if they finish action, slow down. They can wait.วันนี้ลงมาหลายรายการเลยตอนแรกลงทาร์โรลาสชาร์ก่อนที่พี่ตัวชนะผมได้เกินมินแคสนิดนึงแต่ว่าบัสเจอพี่ตัวเสร็จปุ๊บผมลงทาร์โรไฮโรลซึ่งตอนแรกอะชิปผมมันปานกลางผมก็เลยรีจิสเตอร์วินเดอร์บัตเทิลไว้เผื่อผมตกอันนี้ผมจะได้ไปเล่นอันนู้นพอดีตอนนี้พออันนี้ดีฟแล้วก็เข้า FC ผมก็เลยเพิ่งรู้ว่าอีกรายการหนึ่งผมจะตอนบราโบแต่ยังเหลือ1 บิ๊กไลน์เพราะมันเป็นวินเดอร์บัตเทิลนะมันไม่ได้แบบไลน์วนตลอดผมโชคดีที่ไลน์ไม่ลงที่ผมไงก็เลยไปที่นู่นแต่ผมกะจะไม่ได้สแตนเลยคือรอให้ต้องเป็นบิ๊กไลน์ถึงจะแบบยอมเฟรบังเอิญมันมีคนตกเซตโอเวอร์เซตก่อนผมก็เลยมินแคสตรงนั้นแต่กลับกันนี้ที่ชิปผมโอเคผมสโตนบราโบผมแพ้3 ตาติดผมแพ้คู่10เจอเอสคิงริเวอร์มีตาหนึ่งคู่9ซึ่งผมไม่รู้กฎผมไม่รู้ว่าบรายเขาขึ้นเป็น 8,000 16,000นั้นผมแจมคู่9อันด้วยกันมาแล้วแต่ด้วยความที่เป็น11 บิ๊กถ้าเกิดว่าบรายขึ้นปกติแล้วก็มินเรสไงถูกป่ะมีคนแจมแล้วก็หมอบอะไรเงี้ยครับแต่ตาสุดท้ายจริงๆมีเอคิง2 คนเจอA50ถ้าเกิดคนนั้นไม่ติดแบ็คโลฟัดผมก็ไอเทมนะจริงๆผมสมัคร2 รายการเหมือนเยื้องๆพร้อมๆกันแล้วบังเอิญแบบใช้ไฟเลยว่าทั้ง2 โต๊ะเลยพร้อมกันแบบพลาดที่ไม่ได้ไอเทมทั้งคู่จริงๆเสียดายมากเพราะว่าอันที่เป็นอันหลักของเราอ่ะเรามีโอกาสไอเทม2-3 ทีแต่ว่าไม่เป็นไรครับเดี๋ยวไว้เจอกันต่อครับตอนนี้คือเราอยู่ในช่วงบัฟเฟอร์ฮะ Liverpool's king on stage. Sorry guys disappointed Alright, ready? ลุ้นต่อเราจะไป Final Table Alright, ready to deliver. ในที่สุดก็ได้เข้า Final Table ครับ ถือได้ว่าไม่เสียชาติเกิด ทริปนี้ไม่ผิดหวังได้มีรูปถ่ายไปฝากครอบครัว นี่ฮะ นี่คือผู้ที่แบบว่าเป็นโค้ชของผมแนะนำว่าควรจะลงรายการอะไรบ้าง แล้วดูเขาใส่เสื้ออะไร ตอนนี้เท่าไหร่อยู่ฮะ ตอนนี้2 ยัง20อยู่นะฮะ 他还没拿出来。喂先生，10 Good game.
คือพอเราเป็นสแต็กที่สั้นสุด เราก็มีโอกาสเราก็ต้องลงแล้ว ตั้งใจจะอยู่อันดับเดียวกับแมนยูเป็นที่ 3 เพื่อนผมครับเพื่อนผม ให้เกียรติทีพี่อยู่เชียร์ นี่มาครั้งแรก ITM ไปกี่รอบ รอบหนึ่ง รอบ ไปนอนเรือมาถึงหนึ่ง นี่ก็เท่ากับ2 ITM แต่นี่เรียนรู้เก่งมาก พวกคุณทำให้ผมดูแย่เลยนะ เดี๋ยวใส่เสื้อแมนยูไปรับรางวัลก่อนนะฮะ ก็มาทำในสิ่งที่ผู้ชนะเขาทำกันนะฮะ คือมารับเงินรางวัลครับโอ้การขึ้นเงินง่ายมากเลยครับ จริงๆแต่ก่อนเนี่ยเขาจะเป็นบัตรแต่ตอนนี้เขาเปลี่ยนเขาไม่ให้เป็นบัตรแล้วมันเป็นแค่QR code นะฮะซึ่งเขาให้เรามาในวันแรกดูสภาพเย็นมาก พอเรายื่น QR code ให้ เดี๋ยวเขาก็จะตรวจสอบแล้วเขาก็มอบเงินให้กับเราไฮเดรเทอร์โบเขาจะถามเราว่าเกมอะไร4,400 NT คือไม่มีอะไรนะแค่อยากเอามาถืออวดมันเยอะดิมันเป็นเรื่องของผู้ชนะเท่านั้นที่จะทำอะไรอย่างนี้ได้ครับคนอื่นเขาได้กันเป็นแสนเป็นล้าน เราได้ 70,000 เราก็แฮปปี้แล้วมือใหม่อย่างเราร้อน สวัสดีค่ะเนยนะคะ วันนี้เล่น Women Event ตกแล้วค่ะได้ที่ 3 ค่ะ ตบทุกคนมาเรื่อยๆค่ะ จนถึง Final Table จริงๆ เข้า Final Table ด้วยชิปลีดค่ะ มีคนอื่นเขาก็ไปตบคนดิฟมาจนสแต็กมันสูสีกันค่ะ แล้วก็พอเหลือ 4 คนสุดท้ายเนี่ย คือมันค่อนข้างจะสูสีกันมากสแต็กมันก็แบบค่อนข้างจะโรลเลอร์โคสเตอร์อะขึ้นลงวนกันอยู่ 4 คนไม่รู้เลยว่าใครจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ได้ที่ 3 มาค่ะ Ajax แฮนด์สุดท้าย Ajax ซูดแล้วก็เจอกับ Pocket 9 ค่ะ Pocket 9 ติดเซตที่ฟอกค่ะอ๋อใช่ค่ะ Final Table 9 คนมีคนไทยไปแล้ว 3 คนค่ะ ได้เวลาลงรายการสุดท้ายของทริปนี้ฮะ เป็น Turbo NRH ก็คือ n o r i b e n h o d e m แต่เล่นแบบ Turbo เหลืออีกหนึ่งรายการให้แก้ตัวก่อนจะกลับบ้านนะครับผมก็คือรายการเทอร์โบนะครับผมนี่มีปาเต้กำลังเล่นอยู่ด้วยนะฮะเดี๋ยวก็จะลงไปฟาดฟันเป็นโอกาสสุดท้ายแล้วครับก่อนกลับบ้านหวังว่าจะมีรางวัลอะไรติดกลับบ้านบ้างนะครับฝากเชียร์ด้วยนะครับนี่แหละครับรายการสุดท้ายของผมนะครับในฐานะของกัปตันทีมสตาร์ที่ APT แห่งนี้เป็นรายการเทอร์โบนะครับอันเล็กก็ประมาณ10,000นะครับหวังว่าจะเอาถ้วยกลับบ้านนะครับก่อนที่จะกลับได้นะเดี๋ยวกลับพรุ่งนี้แล้วก็อันนี้ลงเล่นสนุกๆครับไปป๋า โอ้โหเบื่อแล้วมึงนั่งซ้ายมือกูด้วยเบื่อมากเลยผมตามไปดูพวกเรา กินอยู่กับปากอยากอยู่กับป๋าไง สัญญาว่าจะไม่บัฟ ไม่บัฟสุภาษิตโบราณ ข้างไหนคือ9อ่ะ ไม่ซีดฝั่งนี้ เหมือนแบบออฟฟิศเทหน้าตัก โตมันครับอันนี้ โฮมเกม
No Limit Podium Turbo ครับเพิ่งเข้า Final Table เดี๋ยวนี้ครับแล้วก็เบรก10 นาทีก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับในทัวร์นาเมนต์นี้ Final Table 9 คนเป็นคนไทย 3 คนครับยังไงเราต้องเอาถ้วยกลับบ้านเราครับชื่อพระคพลดำรงสุทธิพงศ์ครับวันนี้เล่นเทอร์โบ 10K ครับมีความพิเศษตรงที่ลายมันจะไวกว่าพวกรายการหลักๆอย่างเช่นเมนอีเวนต์อะไรพวกนี้มันก็จะเริ่มประมาณ20 นาทีแต่ว่ารายการนี้มันเริ่ม15 นาทีความเข้มข้นของการเล่นมันก็จะมากขึ้นการบัฟกันมันก็จะเยอะขึ้นรู้สึกตื่นเต้นครับแต่ว่ารู้สึกว่าตัวเองยังเล่นได้ดีมากกว่านี้ครับยังมีข้อผิดพลาดให้เห็นเยอะอยู่คิดว่าจะกลับไปพัฒนาฝีมือให้เก่งๆขึ้นครับก็สำหรับทริปนี้นะครับ Asian Poker Tour ไทเปนะครับผม Fire ไปทั้งหมด 11 bullets นะครับ2 ITM ไอ้2 ITM เนี้ยเนี่ยจบที่ 10 กว่านะอันนึงจบ 12 อันนึงจบ 14 ถือว่าใกล้เคียงกับ FT มากๆแล้วนะครับแล้วก็โชคดีที่เข้า ITM 2 อันเนี่ยเป็นอันใหญ่อันนึงก็คือ High Roller Ultra Stack นะครับแต่ว่าพอเล่นไปวันหลังๆนี่ไม่มีแคชเลยก็สุดท้ายกลับมาลบนิดหน่อยนะครับวันนี้วันสุดท้ายนะคะเดี๋ยวก็จะกลับไทยกันแล้วกับทริปนี้นะคะ APT ที่ไต้หวันค่ะฝนเล่นไปหลายรายการแล้วก็ ITM 2 อันด้วยกันนะคะเป็นรายการ Women Main Event ค่ะแล้วก็รายการใหญ่ของฝนนะคะก็คือ APT High Roller น้องสิงโต Rose Gold ค่ะก็เป็นครั้งแรกที่ได้ ITM ในรายการ High Roller นะคะซึ่งเป็นฟิลที่ส่วนตัวก็รู้สึกว่ายากแล้วก็ท้าทายมากแต่ว่าติดใจค่ะแต่ทริปหน้าเจอกันใหม่โอเคครับผมก็รีแคปนะครับผมสำหรับ APT ไต้หวันนะครับผมก็รอบนี้เนี่ยกวางมาครึ่งหลังนะครับผมก็จะได้แข่งประมาณ 3-4 รายการนะครับเริ่มต้นเนี่ย Day 1เนี่ยก็จะมาลงที่รายการมินิเมนอีเวนต์นะครับผม1 bullet ครับ performance ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับก็ตกรอบไปค่อนข้างจะเร็วอยู่เหมือนกันนะครับผมก็ไม่เป็นไรถือว่ามาวอร์มอัพวันแรกก่อนกลับไปนอนกลับไปกินข้าวกลับไปแช่น้ำให้สบายใจวันรุ่งขึ้นมาเฟรชครับผมเพื่อมาโปรแกรมที่ตั้งใจที่จะมาเล่นรอบนี้เลยนะครับก็คือ Ultra Stack นะครับผมก็ลงที่ไฟล์ A ก่อนครับผมตอนเช้านะฮะก็โอ้โหอะไรก็ไม่รู้นะครับมงไปมงมานะครับผมไป2 บุลเลตอย่างรวดเร็วนะครับผมตอนช่วงประมาณเย็นๆก็กลับมาเล่นไฟล์ B นะครับผมไฟล์ B ทำได้ดีนะครับผมก็เข้าไปค่อนข้างลึกนะครับผมปรากฏว่าซิ่งเกินไปหน่อยครับผมก็ตกรอบไปครับสำหรับไฟล์ B นะครับก็ยังไม่ได้อะไรที่มันแบบรู้สึกว่าสดชื่นเท่าไหร่นะครับผมวันนี้ครับผมเดย์สุดท้ายครับเดย์ 3นะครับผมก็มีรายการเหลือให้ลงเล่นอยู่ประมาณ 2-3 รายการนะครับผมเมื่อกี้นะครับเพิ่งบัสไปเมื่อไม่นานนี้เองนะครับผมอยู่นานมากนะครับอยู่จน 30-40 คนน่าจะ ITM นะครับผมฟลิปมั่วกับเขานะครับผมแล้วก็ไม่ผ่านนะครับผมก็เลยตกรอบไปสรุปรวมนะครับผมสำหรับทริปนี้นะฮะก็ไม่ได้ ITM เลยนะครับผลงานในทัวร์นาเมนต์นี้ก็คือได้ไปกินเป็ดย่างที่ร้านฮ่องกงแล้วก็ราเมงข้อสอบอร่อยมากส่วนของโป๊กเกอร์แทบจะไม่ค่อยได้เล่นครับจริงๆแล้วรอบนี้มาก็เหมือนแบบเป็นกำลังใจให้คนไทยต่างๆนานาให้เพื่อนๆมีลงไฮโรลเลอร์ไปก็เป็นถ้วยสิงโตสีชมพูรันไปดีเหมือนกันนานเลยแล้วก็มาแบดบีตอนหลังก็ไม่เป็นไรมาลงอัลตร้าสแต็กชิปสวิงมากขึ้นเยอะลงมาช็อตขึ้นไปเยอะลงมาช็อตแล้วตอนหลังก็แบดบีทเหมือนเดิมวันนี้ไม่ได้ลงเลยเพราะไม่ค่อยมีรายการน่าสนใจเท่าไหร่ก็ไม่เป็นไรครับสำหรับ APT ไทเปรอบนี้นะคะหวานลงแข่งขันนะคะมี2 รายการด้วยกันแต่ว่าแต่ละรายการเนี่ยนะคะก็รีบายเหมือนกันอย่างแรกเลยนะคะที่แข่งคือเป็นรายการที่ตั้งใจมาเลยก็คือ Women's Event นะคะคราวนี้เป็น Bounty Hunter ด้วยสรุปแล้วมาเที่ยวนี้ได้ไป2 ITM ครับ ITM แรกใน Labor Day นะครับแล้วก็รายการนี้ก็คือ Hyper Turbo รายการสุดท้ายเลยได้ที่อันดับที่4กลับบ้านแฮปปี้ครับครับผมก็จบทริปเรียบร้อยนะครับมา3 วันนะครับเล่นไป6 รายการ ITM 2 อันนะครับก็คือได้ที่12 1 ครั้งแล้วก็ที่45ก็คือได้แค่ ITM ได้มินแคส1 ครั้งครับก็ถือว่าเป็นทริปที่สักเซสและ
ครับผมและสำหรับการแข่งขันทัวร์นาเมนต์ครั้งนี้นะครับผมลงไปทั้งสิ้นนะครับ4รายการ1ครับผมเทอร์โบโนนาบิโนเอ็มฮะ2มินิเมนครับผม3ไมโครเมนฮะ4ลับเบอร์เดย์ฮะก็แน่นอนฮะผมก็ไม่ ITM สักรายการฮะ ทัวร์นาเมนต์นี้ก็เล่นทั้งหมดประมาณ5ทัวร์นาเมนต์แล้วก็6 buy in ครับก็ได้ ITM 3 เป็น ITM Main Event แล้วก็ ITM Ultra Stack แล้วก็สุดท้ายก็เป็น Turbo ครับ ก็เป็นทริปหนึ่งที่สนุกมากเลยนะครับมีทั้งป๋าเต็ดมีทั้งพี่พิษแล้วก็มีทั้งอาไทยมีทั้งตูนมีทั้งพี่กวางโหมีทั้งพี่พายเจอกันมากมายครับทีมสตาร์แต่บางคนอาจจะมาแบบคนละภาคคนละส่วนเนาะบางคนมาก่อนกับบางคนมา2วันท้ายส่วนผมเนี่ยมาประมาณวันที่26ครับแล้วก็กลับวันสุดท้ายเลย ก็สำหรับทริปนี้นะคะเนื่องจากว่าแน่นอนว่ารายการแข่งขันได้รับความนิยมมากขึ้นค่ะในนักกีฬาโป๊กเกอร์ไม่ว่าจะเป็นชาวไทยหรือชาวต่างชาตินะคะก็เลยมีอเวนิวในการแข่ง2ที่ค่ะจากเมื่อก่อนเนี่ยมี1ที่ปัจจุบันเนี่ยขยายเพลเยอร์ขยายพื้นที่ก็เลยมีการเดินทางไปมาระหว่าง2อเวนิวด้วยกันซึ่งจริงๆก็สามารถเดินได้นะคะเพราะว่าไม่ได้ไกลกันมากค่ะซึ่งที่เราถ่ายทำกันอยู่โซนนี้เรียกว่า Lake Space ค่ะส่วนอีกอันนึงก็จะเป็น APA หรือว่า Asian Poker Arena ค่ะเขาก็เข้าใจธรรมชาติของคนเล่นน่ะก็คือประมาณนึงว่าสมมติถ้าคนเล่นทัวร์นาเมนต์นี้แล้วชอบต่อทัวร์นาเมนต์นี้เนี่ยเขาก็จัดไว้ที่เดียวกันก็ไม่ต้องเดินไปเดินมาบ่อยมากๆมาจนแบบร้านอาหารรอบๆนี่คือจำหน้าได้แล้วเข้าไปอ้าวยูเอาอันนี้ใช่ไหมเนี่ยจำได้หมดแล้วอีกอย่างหนึ่งที่สำหรับคนไทยนะฮะเมื่อมา APT เนี่ยคุณเป็นมือใหม่คุณไม่ต้องห่วงนะฮะเพราะว่าอย่างปีนี้ผมเห็นเลยล่าสุดเนี่ยฟลอร์เขาเพิ่มคนไทยเข้าไปแล้ว2คนนะฮะประจำอยู่ที่ APA คนหนึ่งอยู่ที่ Lake Space คนหนึ่งดังนั้นเนี่ยมีปัญหาติดขัดเรื่องกฎกติกาอะไรเนี่ยคุณถามฟลอร์ได้มีคนพูดไทยกับคุณแน่นอน2ก็คือในคาเฟ่หน้าAPA เนี่ยเขาก็รู้ว่าคนไทยมาแข่งเยอะขนาดว่าในคาเฟ่เนี่ยหนึ่งในเมนูที่ออกแบบมาสำหรับคนไทยโดยเฉพาะก็คือมีข้าวราดกะเพราด้วยนะฮะดังนั้นอาหารการกินคือแต่ความจริงอันนี้มันเป็นจุดเด่นของการแข่งโป๊กเกอร์ที่ไทเปอยู่แล้วนะครับเดินทางสะดวกอาหารการกินหาง่ายราคาไม่แพงเพราะว่าค่าเงินเท่ากับบ้านเราเลยนะครับสามารถกินอะไรได้แบบไม่ต้องคิดมากคอมมูนิตี้โป๊กเกอร์ไทยนะฮะต้องบอกว่าครั้งนี้มากันเยอะมากจริงๆผมจับสังเกตแล้วคนไทยเยอะขึ้นทุกปีจริงๆเพราะว่าคนก็เข้าถึงโป๊กเกอร์ได้มากขึ้นอะไรเงี้ยครับแล้วก็อีกอย่างที่เนี่ยเดินทางค่อนข้างง่ายเข้ามาแข่งขันได้ง่ายอะไรเงี้ยครับเพราะฉะนั้นคนไทยเยอะมากแล้วทุกคนก็น่ารักเฟรนลี่หมดมีอะไรปรึกษากันได้หมดนะแบบว่าเป็นไงบ้างครับต้องบอกเลยว่าปีนี้เนี่ยนักโป๊กเกอร์ไทยทำชื่อเสียงเยอะมากๆเลยแล้วก็เด็กสมัยนี้เล่นเก่งมากแต่ว่าทริปนี้เนี่ยถึงแม้จะไม่ได้ติด ITM อะไรเลยนะครับแต่ว่าได้ประสบการณ์เพิ่มอีกได้วิชาเพิ่มอีกนะครับทริปนี้กวางลองเปลี่ยนวิธีเล่นเปลี่ยนวิธีคิดนะครับผมก็คิดว่าน่าจะเอาไปใช้ในทริปหน้าได้นะครับที่ผมได้กับตัวผมเลยนะคือว่าที่เนี่ยบัฟยากคือต้องบอกแบบนี้ฮะคือที่เนี่ยไม่ใช่ว่าจะมีแต่โปรหรือคนเก่งเสมอไปอะไรเงี้ยบางทีเราเจอคนเพิ่งเริ่มบางทีเขาเพิ่งเริ่มอย่างเงี้ยเขาคอเรายันลิเวอร์ด้วย1แพรอย่างเงี้ยก็มีนะเพราะฉะนั้นคุณอย่าไปบัฟมั่วซั่วนะคุณต้องดูด้วยประสบการณ์ที่ได้มาในทริปนี้นั้นประเมินค่าไม่ได้นะครับ priceless ทำให้สำหรับใครที่มาแข่งที่ APT ก็ขอให้มั่นใจได้ว่าไม่ว่าคุณจะอยู่ในเลเวลไหนของการเล่นโป๊กเกอร์นะครับคุณเข้าแข่งขันได้หมดอย่างเที่ยวนี้ผมพาเพื่อนผมมา2คนนะฮะซึ่งไม่เคยแข่งขันในทัวร์นาเมนต์ไหนมาก่อนก็มาแข่งด้วยกันแล้วก็ปรากฏว่าคนหนึ่งนี่ก็ ITM ไป2รอบเข้า Final Table ไป1รอบด้วยซ้ำนะฮะเห็นนะครับคือ APT ค่อนข้างมีอีเวนต์ให้คุณเลือกเล่นได้ให้ตรงกับระดับฝีมือของคุณนะถ้าว่างก็มากันครับโอเคครับสำหรับทางบ้านนะครับที่สนใจเรื่องการแข่งขันโป๊กเกอร์ทัวร์นาเมนต์นะครับผมรอบนี้เซอร์ไพรส์มากๆที่ APT มีการจัดLabor Day Tournament นะครับผมฟังราคาแล้วตกใจมากว่า 3,500 เนี่ยนะโอ้โหมือใหม่ได้ลองได้นะครับหรือมือเก่าก็ลองได้นะครับเป็นแบบรายการไม่เครียดนะครับคนเล่นก็เยอะๆสนุกก็จะไม่ตึงมากนะครับผมก็ใครที่อยากลองนะครับมาลองเลยไม่ต้องกลัวนะครับผมบอกเลยว่าต้องลงมือทำค่ะอยากให้คนไทยได้มาเล่นกีฬาโป๊กเกอร์เยอะๆครับเพราะว่ามันไม่ได้ยากอย่างที่คิดถ้าเรียนหนังสือและศึกษาเพราะฉะนั้นทุกอย่างมันศึกษากันได้ทุกอย่างมันพัฒนากันได้กีฬามันแพ้ชนะได้เหมือนคนแข่งขันกีฬาฟิตซ้อมเยอะเราก็จะมีสิทธิ์ได้ถ้วย
ทางบ้านเราเนี่ยผู้หลักผู้ใหญ่จะไม่เข้าใจว่ามันเล่นเป็นกีฬาก็ได้แล้วทั้งโลกเขาก็เล่นเป็นกีฬามีค่าสมัครถึงเวลาก็แบ่งรางวัลกันก็มีสปอนเซอร์มีอะไรต่างๆด้วยอย่างเงี้ยครับพอไม่ถูกกฎหมายบ้านเราเนี่ยคนก็ต้องออกมาเล่นที่ต่างประเทศกันเยอะซึ่งในแต่ละทริปอะผมว่าบางทริปคนไทยมาเล่นผมว่าร่วม100 คนนะผมไม่เคยนับนะแต่ว่าเยอะอะแน่นอนว่าเดี๋ยว APT เนี่ยเดี๋ยวมีอีก3 รอบเนาะเดี๋ยวมีที่เจจูเดี๋ยวมีที่อินชอนแล้วก็กลับมาที่ APT Championship ที่ไทเปอีกครั้งหนึ่งยังไงก็ฝากติดตามช่องเทนตักนะครับแล้วก็ติดตามนักแข่งทุกคนที่มาแข่งกับเทนตักนะรวมถึงแบบโปรเพลเยอร์หรือว่าแบบทุกคนที่เป็นสตรีมเมอร์อะไรเงี้ยก็ฝากคอมมูนิตี้เทนตักนะครับทุกคนช่วยกันซัพพอร์ตแล้วก็หวังว่าในอนาคตคนที่เล่นโป๊กเกอร์เนี่ยจะมีเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะเราจะได้แบบว่ารวมกันเป็นปึกแผ่นนะแล้วก็แบบสร้าง Impact ของกีฬาที่เรารักให้ทุกคนได้นั่นแหละ ขอบคุณทางเทนตักมากๆเลยนะครับที่พาผมมาที่ Asian Poker Tour ไทเปอีกครั้งหนึ่งทุกๆครั้งที่ได้มาเทนตักก็ดีใจนะครับเทนตักก็เป็นเพจที่ให้ความรู้นะครับแล้วให้ข่าวสารให้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องโป๊กเกอร์ได้ดีแล้วก็เรียกว่าเป็นที่นิยมใหญ่สุดในประเทศไทยแล้วล่ะคือมีคนเข้าไปติดตามกันค่อนข้างเยอะครับแล้วก็ในหลายๆกิจกรรมที่เทนตักทำก็เป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมในวงการโป๊กเกอร์อย่างจริงๆนะครับซึ่งไม่ได้หวังที่จะแบบเป็นการค้าขายโดยเฉพาะอะไรเงี้ยก็ถือว่าทำเพื่อจะส่งเสริมให้โป๊กเกอร์เนี่ยคนมองว่าเป็นกีฬาแล้วก็สามารถที่จะให้ความรู้ในการที่ไปเล่นอย่างถูกวิธีเทนตักน่ารักกับผมตลอดอยู่แล้วผมขอบคุณครับเทนตักแล้วก็ฝากรายการเทนตักนะคะ Subscribe แล้วก็คอมเมนต์กันเข้ามาเยอะๆนะคะฝากเชียร์ฝนแล้วก็นักกีฬาชาวไทยทุกคนเลยค่ะรอติดตามกันในทัวร์หน้าว่าใครจะเล่นอะไรบ้างแล้วก็ใครจะได้รางวัลใครจะแคชเงินเยอะแค่ไหนคนไทยคนไหนจะได้ถ้วยบ้างก็รอติดตามกันครับ